วันนี้แม่เจี๊ยบพาเที่ยวอีกแล้วนะคะวันนี้แม่เจี๊ยบจะไปฟาร์มมุกค่ะไข่มุกท้องทะเลอันดามันหนึ่งในคำขวัญของภูเก็ต เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเลยนะคะพี่เอกกับพี่เอรออยู่ทางโน้นแล้วค่ะมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็ว่าหลานเห็นนะครับตรงโน้นนะครับจะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดชื่อดังแถบนี้นะครับเรียกว่าแหลมหินซีฟู้ดนะครับแต่ตรงเกาะข้างหน้าที่เราเห็นตรงนี้คือเกาะมะพร้าวหรือโคโคนัทไอแลนด์อันนี้ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะขึ้นเรืออันนี้นะฮะ แต่ไม่ใช่ใช่ไหม แต่ว่าเรือของเราเนี่ยดีกว่านั้นเพราะเราต้องการให้ทุกคนมี experience ในความเป็น local จริงๆดูสิครับเรือจากที่เราเห็นอย่างลำนี้ว่าเราจะแพนไปเรือของเราเก๋กว่า ไหนเอ่ เป็น ย ลองเทอร์โบนะครับ โอเคของเราลำนี้ค่ะถึงแล้วค่ะนั่งอยู่บนเรือไม่เกิน5 นาทีเองอะ ประมาณ3 นาที 3 นาทีใช่ไหมคะโอ้ถึงแล้วว่านี่คือฟาร์มไข่มุกกลางทะเลที่เดียวเลยนะคะของจังหวัดภูเก็ตค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีที่เขาเลี้ยงมุกกันว่าเขาเลี้ยงกันยังไงนะคะบนฟาร์มแห่งนี้ฟาร์มก็เดินได้ทั่วนะคะ เพราะว่าเขามีทางเดินให้แบบนี้ค่ะ เดินได้ทั่วเลยค่ะยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มไข่มุกนะครับ เป็นฟาร์มไข่มุกที่ใช้เนื้อที่ในการเพาะเลี้ยงไข่มุกน้ำเค็มนะครับ โดยใช้เนื้อที่ประมาณ5 ไร่ 5 ไร่ ซึ่ง นะฮะ เป็นการขอสัมปทานจากกรมเจ้าท่าและก็กรมประมง ครับผม รวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบลในการทำฟาร์มเพาะเลี้ยงไข่มุกณจุดนี้ขึ้นมา ครับ เมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มีกลุ่มญี่ปุ่น กลุ่มคนจากประเทศญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาทำฟาร์มมุกนะครับที่จังหวัดภูเก็ต ครับ แล้วก็เจเนอเรชันแรกเนี่ยรุ่นอับผมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานกับเขานะครับโดยจะเป็นพนักงานที่นั่นนะครับ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงไข่มุกน้ำเค็มมาตลอดนะครับจนญี่ปุ่นปิดฟาร์มไปนะครับพอปิดฟาร์มไปเนี่ยอากงเนี่ยก็เลยมาทำฟาร์มเอง ทำฟาร์มเองนะ ใช่ ฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 4 เป็น แล้ว เป็น ะ fourth ครับ generation ที่ 4 แล้วนะครับ นี่คือหอยมุกทั้ง 3 สายพันธุ์นะครับที่เราใช้ผลิตไข่มุกน้ำเค็มนะครับซึ่งแต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะมีกรรมวิธีและการเพาะเลี้ยงรวมถึงระยะเวลาที่แตกต่างกันไปนะครับเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับอันอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือไข่มุกมาเบ้ครับไข่มุกมาเบ้เนี่ยลักษณะของไข่มุกจะเป็นแค่ไข่มุกที่มีลักษณะครึ่งซี่นะครับไม่ใช่เม็ดกลม ครับ นะครับกรรมวิธีการเลี้ยงเนี่ยเราจะติดเม็ดเรซินครึ่งวงกลมนะครับเข้าไปในบริเวณเปลือกนะครับหลังจากนั้นก็กระตุ้นให้เขาเกิดการระคายเคืองและหลั่งสารออกมาเคลือบเม็ดเรซินนี้ครับ และทีนี้เนี่ยมนุษย์เราเนี่ยก็ค้นพบว่าหอยพวกนี้เนี่ยมีคุณสมบัติในการเคลือบและสารที่เคลือบมีความแวววาวมนุษย์เราก็เลยใส่
วัสดุบางสิ่งบางอันเนี่ยเข้าไปแทน ครับผม กรดหินดินทรายพวกนี้ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็เคลือบ ครับผม มันเลยทำให้เกิดกลายเป็นไข่มุกที่เขาเรียกว่าเป็นไข่มุกเลี้ยงหรือ culture prawn ขึ้นมา ตัวนี้ครับหอยมุกปีกก็คือตัวนี้นะครับที่ใช้เลี้ยงมุกซิ่งบาเบ้ ครับผม นะครับลักษณะมุกไข่มุกซิ่งบาเบ้ก็จะเป็นลักษณะมุกที่ติดเปลือกในแบบนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะผ่ามุกปีกนกนะครับเพื่อให้ดูไข่มุกบาเบ้ด้านในนะครับอันนี้คือยังมีชีวิตอยู่แต่เดี๋ยวพอผ่าเขาก็จะตายทันที ระยะเวลาในการเลี้ยงใช้เวลาการ 1 ปี 1 ปีนะฮะ ครับ นี่คือเลี้ยงตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ช้าๆนะครับนี่คือเนื้อเยื่อหอยทั้งหมดนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยก็จะมีตับม้ามปอดหัวใจทุกสิ่งอย่างเหมือนอวัยวะทั่วไป ฮะ นะครับ แล้วก็นี่คือเห็นที่ได้ครับ ตรงนี้เหรอคะไข่มุก ใช่อ่า คือไข่มุก แต่นี่คือให้ข้อสังเกตนะครับว่าในการเลี้ยงไข่มุก 100% เนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวไข่มุกที่มีคุณภาพที่ดีเนี่ยได้ไม่ถึง 30% นะครับอย่างเม็ดนี้เนี่ยแทบจะใช้ทำเครื่องประดับหรือใช้งานไม่ได้เลย เนื่องจากว่าในระยะเวลา1 ปีที่อยู่ระหว่างการเพาะเลี้ยงเนี่ยมีพวกพาราสิตเจาะเข้าไปที่บริเวณเปลือก ครับ นะครับทำให้มีความโป่งนูนระหว่างผิวมุกกับเปลือกนะครับและความเรียบเนียนของผิวมุกเนี่ยไม่สวยงามเม็ดนี้ก็เลยจะใช้ทำเครื่องประดับไม่ได้อันนี้อาจจะต้องขัดขายทั้งเปลือกนะครับ เป็นเครื่อง เป็นของที่ระลึก นะฮะเป็นซูวีเนียร์ อ๋อ ก็คือขัดขายแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค อ๋ รับ อเขาไปขายแบบนี้เป็นที่ระลึกแท เป็น น ซูวีเนียร์ นะครับหอยมุกแกรบเนี่ยเราใช้เลี้ยงไข่มุกอากุย่านะครับซึ่งเป็นมุกลมเม็ดเล็กนะครับมีขนาดตั้งแต่2 มิลนะครับจนถึง9 มิลนะครับไข่มุกอากุย่าเนี่ยเราใช้เลี้ยงแล้วระยะเวลาในการเลี้ยงนะครับ1 ปีครึ่งนะครับโดยการใส่เม็ดนิวเคลียสเข้าไปในตัวหอยมุกเพื่อกระตุ้นให้เขาเกิดการระคายเคืองเมื่อเขาเกิดการระคายเคืองเขาก็จะหลั่งสารออกมาเคลือบนะครับเมื่อครบ1 ปีครึ่งเราจะกรีดที่เดิมและนำไข่มุกออกมานะครับ แล้วก็หอยก็กลับไปเลี้ยงต่อได้ หอยตัวนี้เนี่ยจะไม่ตายเราจะปล่อยเลยเนื่องจากเป็นหอยตัวเล็กนะครับส่วนด้านนี้ครับเป็นหอยมุกจานนะครับหรือภาษาทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าพินชาดาแม็กซิมานะครับหอยมุกจานเราใช้ผลิตมุกเซาซีครับซึ่งมุกเซาซีจะมีขนาดตั้งแต่ 9 มิลนะครับไปจนถึง 15 มิลนะครั ได้ บ เม็ดใหญ่มาก นะครับโดยการใส่เม็ดนิวเคลียสเข้าไปในเนื้อเยื่อเขาเช่นเดียวกัน แล้วกระตุ้นให้เขาเกิดการระคายเคืองใช้ระยะเวลาในการเลี้ยง 2 ปีนะครับต่อไข่มุก1 เม็ดนะครับทั้งหมดเนี่ยหอยมุกน้ำเค็มเนี่ยหอย1 ตัวจะผลิตมุกได้แค่1 เม็ดเท่านั้นนะครับหลังจากที่ใส่เม็ดนิวเคลียสไปแล้วตัวหอยก็จะเกิดการระคายเคืองแล้วก็หลั่งสารออกมาเคลือบนะครับเมื่อเคลือบแล้วเมื่อครบระยะเวลา 2 ปีเราก็จะนำเม็ดไข่มุกออกมานะครับ แล้วตัวหอยนะครับ ตัวหอยจะไม่ตายหอยมุกจานเราจะใช้เลี้ยงทั้งหมด3 ครั้งก็คือระยะเวลา 6 ปี ครับ หลังจาก 6 ปีแล้วเราจะปล่อย โดยการปล่อยเราก็จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำลงไปดูว่าบริเวณไหนที่มีดอกไม้ทะเลอยู่มีปลาการ์ตูนอยู่เราก็จะปล่อยบริเวณนั้น เพราะบริเวณไหนที่มีดอกไม้ทะเลกับปลาการ์ตูนนั่นคือบริเวณที่เป็นที่อนุรักษ์ชาวประมงจะไม่สามารถดำลงไปเก็บได้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นมุกน้ำจืดนะครับมุกน้ำจืดเนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยมีแค่งานวิจัยที่จังหวัดกาญจนบุรี ไม่สามารถนำมาทำเป็นธุรกิจหรือ business ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 90% นำเข้าจากประเทศจีนเกือบทั้งหมดนะครับความแตกต่างระหว่างหอยมุกน้ำจืดกับไข่มุกน้ำจืดกับไข่มุกน้ำเค็มนะครับก็จะแตกต่างตรงที่จำนวนหอยมุกน้ำจืดสามารถผลิตไข่มุกได้ประมาณ 30-50 เม็ดจากหอย1 ตัวนะครับแต่ความแวววาวก็จะแตกต่างจากไข่มุกน้ำเค็มรูปทรงก็จะแตกต่างกับไข่มุกน้ำเค็มเพราะฉะนั้นคุณภาพที่ดีกว่าก็จะเป็นไข่มุกน้ำเค็มตรงนี้เนี่ยด้วยปัจจัยตรงนี้เนี่ยทำให้ราคาของไข่มุกน้ำเค็มกับไข่มุกน้ำจืดแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไข่มุกนะครับถ้าสังเกตเนี่ยก็จะมีทั้งสีขาวสีทองสีดำสีเขียวสีแชมเปญนะครับถ้าจะสังเกตให้สังเกตจากขอบเปลือกของตัวหอยนะครับอย่างหอยตัวนี้เนี่ยมีขอบเปลือกสีทองมุกที่ได้ก็จะเป็นอาจจะเป็นมุกสีทองสีขาวหรือสีแชมเปญสีใดสีหนึ่งแต่ถ้าหอยตัวนี้มีขอบเปลือกสีดำครับมุกที่ได้ก็จะเป็นมุกดำสีเขียวหางนกยูงสีเขียวปีกแมลงทับหรือสีเทาอันนี้เนี่ยเราควบคุมไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวหอยเองเรามีหน้าที่แค่คัดแยกสีเมื่อนำไข่มุกออกมาเท่านั้นเอง เพราะว่าข้างนอกก็คือเปลือกจะเป็นอย่างนี้หมดเปลือกหอยก็คือจะเหมือนกัน ใช่ครับนี่คือเปลือกที่ขัดแล้ว อืม นะครับส่วนความแวววาวนะครับระหว่างมุกน้ำจืดกับมุกน้ำเค็มถ้าจะดูง่ายๆเนี่ยดูเปลือกด้านนี้เลยนะครับอันนี้คือเปลือกหอยมุกน้ำจืดอันนี้คือเปลือกหอยมุกน้ำเค็ม
ในกรรมวิธีการขัดที่เท่ากัน ถ้าด้านนี้ยังดูไม่ออก อืมใช่มุกน้ำเค็มจะสวยกว่าเยอะค่ะ จะแวววาวกว่า โดยวิธีการทดสอบไข่มุกนะครับง่ายมากนะครับแนะนำให้เอามุก2เม็ดเนี่ยมาถูกัน ถ้ามีความรู้สึกว่าฝืดสาดนั่นหมายถึงว่าของแท้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีความรู้สึกว่าลื่น แสดงว่ามุกเม็ดนั้นเป็นของปลอม ปลอม ถ้ามี คือ เม็ดเดียว ปลอมคือพลาสติกเลยหรือเปล่า อาจจะเป็นพลาสติกหรืออาจจะเป็นเปลือกหอยอัดเม็ดที่เขาเรียกว่ามาจอริก้า อ๋อ นะครับก็ได้นะครับแต่ถ้ามีเม็ดเดียวสามารถถือกับฟันแท้ได้เพราะสารที่เคลือบอยู่เป็นสารแคลเซียมคาร์บอเนตชนิดเดียวกัน คือถ้าลื่นก็แสดงว่าเป็นของปลอม ใช่ ถ้าสักก็คือของแท้ ใช่ครับ เอาพี่เอกลองดูสิคะ อันนี้สากหรือลื่นคะอุ้ย โอ้ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ลองดูหน่อยครับอันนี้คือลื่นมากครับ อันนี้คือลื่นมาก แต่อันนี้เนี่ยน้ำหนักได้ แต่ลื่นมากครับ แต่ว่าของ ขอโทษนะครับ ของแท้มันจะกลมดิกๆเลย ใช่ไห ใช่ ม ปะ ขอยืมมือหน่อยครับ มือฝั่งนู้นครับเนี่ยครับถ้าใส่ออกมาอาจจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นของแท้หรือของปลอม อืม นะครับแต่พอถูแล้วจะลื่นเพราะอันนี้คือเปลือกหอยอัดเม็ดที่เรียกว่ามาจอริก้ามีน้ำหนักเหมือนมุกแท้ โอ้ เลย ใช่หนักอยู่ค่ะ นะครับแต่ถ้าเป็นมุกปลอมถ้าเป็น ก็คือเหมือนกรอบเกรด A ใช่ไหมคะแบบนี้ พลาสติกจะเบา จะเบาเลย นี่คือเบาเลยเป็นพลาสติกเลยครับอันนี้ แล้วก็เม็ดก็เท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ามัน ส่ว เหมือนปั้นออกมา ตัวนี้นะครับอันนี้เราก็จะดูแล้วว่ามันคือของแท้ทำไมรู้ป่ะคุณเจี๊ยบเพราะว่าจะเห็นว่าสภาพของมุกแต่ละเม็ดอะไม่ได้เท่ากันไม่ได้เพอร์เฟกไม่ได้แบบว่าก ไม่ได้ ลม อืม ๆเห็นไหมฮะ ค่ะ จะสังเกตเห็นไหมมุกไม่ได้แบบกลมเพอร์เฟกอะไรขนาดนั้น เพราะมันคือธรรมชาติ ดูน้ำหนักโอ้น้ำหนักด้วยอะ น้ำหนักด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะจะฝืดๆจะสากๆหน่อย อืม เนี่ยแต่เห็นชัดๆก็คือดูฮะตัวของมุกเองเนี่ยมันไม่ได้กลม มันธรรมชาติอะนะ แบบ มันก็เลยออกมาแบบนี้ ไม่ได้กลมแบบสวยๆขนาดนั้น แต่ ค่ะ ว่าออกมาแล้วก็คือนี่คือของแท้ โอเค คราวนี้เราก็ดูกันเป็นแล้วนะคะ มุกแท้มุกเทียม โอเค ขอบคุณมากค่ะ เป็นหอยที่เรามาใส่ไว้ในน้ำเพื่อรอการฝังนิวเคลียสในช่วงบ่ายนะครับ มาพักฟื้นเขานะครับ ให้เขามีการรีแลกซ์ขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะทำการฝังนิวเคลียสให้กับเขา อ๋อ แล้วก็ ต้องเอา นำไป หอยมาจากที่เราเลี้ยงมากี่ ใช่ ต้อง เอามา ต้อง จาก มา ใน พัก กระ กี่ ชัง วัน แล้วก็มาพักฟื้นครึ่งวันครับ อ๋อ แค่ครึ่งวันเพื่อมาใส่นิวเคลียสใช่ไหมคะอืม ค่ะหอยที่เขาเลี้ยงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไรหอยปีกนกปะคะอันนี้หอยปีกนกนะคะ ที่เมื่อกี้เขาทำเดโมให้เราดูว่าเขาเลี้ยงแล้วก็แกะออกมาไข่มุกยังไงอย่างนี้เลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะที่เขาเลี้ยงกันอยู่ตรงนี้นะคะ ไม้ที่ลอยมาตามทะเลเลยครับคุณเชียบ อ้าวนี่ไม้ธรรมชาติแถวนี้เลยเหรอคะ ธรรมชาติแถวนี้นะครับตอนที่เป็นมรสุมนะครับก็จะมีทะเลเนี่ยก็ได้เอาพวกเศษไม้เข้ามาตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางของ Amor Pearl Farm หรือ Phuket Pearl เนี่ย
ก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับจะสังเกตว่าเราเก็บไม้นี่ไปทำอะไรตรงโน้นครับสังเกตได้เลยนะเรากำลังจะเปิดเป็นคอฟฟี่ช็อปเล็กๆนะ อ๋อ ครับ ที่เราจอดเรือตรงนั้น ที่าจอด เล รืยอตรงนั้นครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็เลยใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับ มาทำการตกแต่ง เพราะว่ามองว่าจะสังเกตนะฮะจากไม้ที่มองว่าไม่มีราคาเมื่อนำมาเดคอเรทมาตกแต่งแล้วเนี่ยก็จะดูสวยโดยธรรมชาติในอีกแบบหนึงนะครับนั่นคือโปรเจกต์ใหม่ของที่นี่เลยนะครับ